MG S5 EV รุ่น D+ กับชุดแต่ง MG Genius Accessory สีเทานี้บอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแพงที่สุดดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญมาพร้อมกับโปรโมชั่นจัดเต็มนี่เลยเป็น MG S5 EV รุ่น D+ สีเทาราคาตอนนี้อยู่ที่ 619,900 บาท เป็นรถไฟฟ้า 100% ผลิตในไทย ขับสนุกประหยัดคุ้มมาก และคันนี้พิเศษฟรีชุดแต่งรอบคัน MG Genius Accessory ใส่มาให้ครบหล่อจบแบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม รุ่น D+ ได้ออปชั่นครบใช้งานง่ายเหมาะทั้งขับในเมืองและใช้ทุกวันใครมองหา MG S5 EV หรือรถ EV คันแรกรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ภายในกว้างมาก เป็นรถ EV ไซส์ครอบครัวที่ขับง่าย ฟังก์ชันครบ หน้าจอเชื่อมต่อได้หมด แถมประหยัดค่าใช้จ่ายกว่ารถน้ำมันหลายเท่า ย้ำอีกครั้งนะคะ ได้รถไฟฟ้า ได้ชุดแต่งรอบคัน ได้สีเทาสุดฮิตคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลย หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ